ราชวงศ์ด้านสร้างของเขาพร้อมด้วยภรรยาเจ้าหญิงดารวรรณสว่างและพญาธิวงศ์เฮียนหม่อมหญิงท่านทรายและท่านผู้มีเกียรติในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นงานราตรีการกุศลอีกเทื่อหนึ่งเป็นครั้งที่ 6ของวัดเวรุวนารามของเราซึ่งได้ปีนี้ได้มาจัดอยู่ที่เมืองห้องมหรสพโอซัวนี่เองและต่อไปนี้ก็จะแมนทานประทานบุญสำหรับคืนนี้ซึ่งเป็นทานบันเดิกบุลมจะเป็นผู้กล่าวเปิดงานสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอเชิญท่านบันเดิกสบายดีกราบลงเสด็จเจ้าฟ้าสายสุริยาวงศ์สว่างองค์สมเด็จราชการแผ่นดินต่างพระเนตรพระกันพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาสิริศรีสว่างวัฒนาและพระสายาเจ้าหญิงดารวรรณสว่างพร้อมด้วยพระบรมมาวงศ์วงศาทุกอาทุกองค์เฮียนทานประธานสมาคมท่านผู้มีเกียรติท่านยิงท่านทรายที่เคารพและนับถือการเวลาได้หมุนเวียนบรรจบครบรอบอีกรอบหนึ่งและได้โดนบันดาลให้พวกเขาได้มาเต้าโฮมกันอีกครั้งท่ามกลางบรรยากาศอันฟดฟื้นของงานราตรีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในค่ำคืนวันนี้คณะกรรมการอุ้มสู้การก่อสร้างวัดเวรุวนารามที่เมืองวิซิซังจอร์จพร้อมด้วยเพื่อนร่วมงานทุกๆคนขอน้อมคารวะขอบพระเดชพระคุณอย่างสุดซึ้งมายังเสด็จพร้อมด้วยภรรยาที่ได้ทรงเสด็จมาร่วมเป็นสิริมงคลแก่พวกขน้อยในวาระนี้ขอขอบอกขอบใจมายังบรรดาทานตลอดถึงสมาคมและองค์การต่างๆที่ทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกลที่ให้ความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่และแสดงออกถึงความสมานสามัคคีเสกสรรให้งานราตรีนี้เกิดขึ้นได้ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับมายังทานสุภาพสตรีและทานสุภาพบุรุษทุกทานที่ได้มาให้ความอบอุ่นสนับสนุนงานมหากุศลในค่ำคืนนี้ดังทุกปีที่ผ่านมาตลอด40 ปีที่ชาวลาวเฮาได้พัดพากจากบ้านเกิดเมืองนอนพวกเขาก็บ่ได้ลดละในการใฝ่ฝันอยากสร้างวัดวาอารามไว้เป็นที่เพิ่งจิตเพิ่งใจมาบัดนี้ความฝันก็ได้กลายเป็นจริงทั้งนี้ก็ย้อนพลังน้ำใจย้อนความบากบั่นอดทนความกล้าหาญและการเสียสละของแต่ละคนสิ่งทั้งหมดเหล่านี้บ่มีใครจะสามารถประเมินคุณค่าได้นอกจากจะเป็นแสงสะท้อนช่วยให้พวกเขาดำรงชีวิตได้อย่างสงบสุขภายใต้บวรของพุทธศาสนาเยาวชนที่เกิดมาใหญ่รุ่นที่ต่างแดนก็จะมีโอกาสซึมซับประทับใจในฮีตของประเพณีของปู่ย่าตายายและอาจจะบลงทิศทางว่าตนมีพื้นเพมาจากไสเสด็จท่านยิงท่านทรายที่เคารพงานราตรีในค่ำคืนนี้จะเป็นปัจจัยและวัตถุทานในการก่อสร้างพุทธศิมาซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของโครงการก่อสร้างวัดเวรุวนารามที่เมืองวิชิตรจอร์จของพวกเราหมดทุกคนพวกขน้อยบางอย่างยิ่งและแน่ใจที่สุดว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะเป็น
จะได้รับการอุ้มชูและสนับสนุนและจะเป็นที่สักการะบูชาต่อไปเรื่อยๆในอนาคตข้างหน้าอีกบ่เท่าใดชั่วโมงปีไม้สากล 2016 ก็จะเปิดฉากขึ้นพวกข้าน้อยจึงขอวิ่งบอนต่อคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้เสด็จพร้อมภาษายาและทุกทานพร้อมด้วยครอบครัวจงประสบพบพ่อแต่ความสุขสมบังปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพร้อมด้วยจตุพรไสยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขภละขอให้ราตรีนี้จงเป็นราตรีแห่งความหักแพงแห่งความสามัคคีและความสำราญเบิกบานใจขอขอบใจ Mesdames, Messieurs, chers compatriotes, chers amis, ce soir, une fois de plus, nous avons un grand privilège d'avoir comme invité de Mac son Altesse royale, le prince Surya Wongsavan, prince régent du Laos, ainsi que son épouse, la princesse Darawan Sawan. C'est sous le haut patronat de son Altesse royale que notre 6e grande soirée de bienfaisance scintille de mille feux. Altesse royale, votre présence parmi nous ce soir nous comble au plus haut point. Au nom du comité de soutien à la construction de la pagode Veluvanaram et toute l'équipe de bénévoles de cette soirée, je voudrais vous exprimer toute notre gratitude pour nous avoir toujours accompagnés dans cette belle aventure humaine qui est celle de la construction de notre pagode à Bussy-Saint-Georges. Qu'il me soit permis de remercier toutes celles et tous ceux, sans exception, qui nous apportent leur soutien inconditionnel et sans relâche à notre projet d'une telle aventure. Des associations, des particuliers, des entreprises, comme un simple fidèle du quartier de la ville de Bussy-Saint-Georges, dont nous saluons les représentantes de la municipalité ici présentes. Bienvenue à tous nos invités, à chacune, à chacun, à toutes et à tous. Nous disons merci du fond du cœur de votre présence et de votre fidélité. 40 années nous séparent de notre rivage natal. Nos aînés caressaient alors l'espoir de voir un jour sortir de terre une vraie pagode avec toutes ses composantes. Croire ou rêver est une liberté fondamentale pour tout être humain. Ce rêve, devenu maintenant réalité, reflète en nous générosité, persévérance, courage et altruisme. Ainsi a pu être constitué notre patrimoine spirituel, culturel et identitaire qui n'est rien d'autre qu'une parcelle de notre mémoire. Les jeunes générations sauront d'où elles viennent et pourront affirmer haut et fort leur attachement à nos valeurs, à nos traditions et à notre culture. Altesse royale, mesdames et messieurs, cette soirée de bienfaisance animée gracieusement ce soir par l'orchestre Numlao, que nous saluons, apportera une pierre de plus à l'édifice de notre cime, déjà avancé à grands pas. Ce lieu sacré, si cher à nous tous, imprimera un rayonnement particulier et bénéficiera encore et encore, nous en sommes persuadés, d'un soutien de tout horizon. À l'approche imminente d'une nouvelle année 2016, nous souhaitons une très belle et heureuse année, remplie de joie, de bonheur et de bonne santé à vous et à tous ceux qui vous sont chers. Très belle soirée à toutes et à tous. Je vous remercie. นั่นก็คือ
คำประสัยของท่านบันเดิกบุลมประธานบุญ